นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาชมเรือด่วนเรือนักท่องเที่ยวอาคารบ้านเรือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาพระปรางวัดอรุณเรือจูงลากสวยงามวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตึกอาคารบ้านเรือนสวยๆวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมากวัดจีจินเกาะอาคารสูงอาคารสวยงามนี่ครับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามมาก